สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาภาษาไทยค่ะพบกับครูใหม่คุณครูธารรัตน์อินทปันนะคะเรื่องจดหมายถึงพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองค่ะก่อนอื่นก็มาเรียนรู้เนื้อหาในบทเรียนในวันนี้นะคะค่ะสิ่งแรกที่นักเรียนสามารถเตรียมได้เพิ่มเติมนะคะก็คือหนังสือภาษาพาทีหน้า152ถึง154ค่ะหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะคุณค่าของการเขียนจดหมายการใช้คำขึ้นต้นและคำลงท้ายการใช้คำสรรพนามแทนในการเขียนจดหมายรูปแบบการเขียนจาหน้าซองของจดหมายและครูมีการมอบหมายงานให้นักเรียนทำ1ชิ้นด้วยนะคะการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองสวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองกับพี่บุรุษไปรษณีย์กันนะคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะสวัสดีครับน้องๆที่น่ารักทุกคนวันนี้พี่จะมาให้ความรู้เรื่องการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองน้องๆตั้งใจฟังดีๆนะครับการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองหมายถึงการเขียนจดหมายเพื่อส่งข่าวคราวเล่าเรื่องไต่ถามทุกข์สุขแสดงความระลึกถึงและขอความช่วยเหลือพี่คะแล้วการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองมีข้อควรปฏิบัติยังไงบ้างคะข้อควรปฏิบัติของการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองมีดังนี้เขียนข้อความให้ชัดเจนสื่อสารตรงประเด็นด้วยถ้อยคำสุภาพกระทัดรัดสละสลวยเขียนด้วยลายมือสวยงามอ่านง่ายใช้กระดาษและหมึกเขียนที่สุภาพไม่ฉูดฉาดใช้ภาษาถูกต้องตามลักษณะการใช้ภาษาและตามความนิยมเขียนถูกต้องตามรูปแบบที่รับรองกันครับต่อไปมาดูคุณค่าของการเขียนจดหมายกันบ้างดีกว่าครับน้องๆรู้ไหมครับว่าการสื่อสารด้วยการเขียนจดหมายมีคุณค่าหลายประการดังนี้ได้เขียนหรือเล่าเรื่องราวที่บางครั้งไม่สามารถใช้คำพูดได้แต่สามารถเขียนเป็นจดหมายได้ฝึกใช้ภาษาที่เหมาะสมกับบุคคลและเขียนถูกต้องตามรูปแบบได้ฝึกเขียนเรียงลำดับเรื่องเหตุการณ์เป็นการบันทึกเรื่องราวเพื่อความทรงจำสื่อสารได้ทุกสถานที่ทั้งในประเทศและต่างประเทศประหยัดค่าใช้จ่ายต่อไปเรามาดูวิธีการใช้คำขึ้นต้นและคำลงท้ายของจดหมายกันบ้างนะครับวิธีการใช้คำขึ้นต้นและคำลงท้ายของจดหมายถ้าเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาและคุณยายควรใช้คำขึ้นต้นว่ากราบเท้าคุณที่เคารพตรงจุดไข่ปลาให้ระบุว่าเป็นใครส่วนคำลงท้ายของจดหมายคือด้วยความเคารพอย่างสูงครับถ้าเป็นคุณพ่อและคุณแม่ควรใช้คำขึ้นต้นว่ากราบเท้าคุณที่เคารพตรงจุดไข่ปลาให้ระบุว่าเป็นใครส่วนคำลงท้ายของจดหมายคือด้วยความเคารพอย่างสูงครับถ้าเป็นคุณลุงคุณป้าคุณน้าและคุณอาควรใช้คำขึ้นต้นว่ากราบเท้าคุณที่เคารพตรงจุดไข่ปลาให้ระบุว่าเป็นใครส่วนคำลงท้ายของจดหมายคือด้วยความเคารพอย่างสูงครับและสุดท้ายถ้าเป็นผู้ปกครองควรใช้คำขึ้นต้นว่ากราบเท้าคุณที่เคารพตรงจุดไข่ปลาให้ระบุว่าเป็นใครส่วนคำลงท้ายของจดหมายคือด้วยความเคารพอย่างสูงเรามารับฟังความรู้จากพี่บุรุษไปรษณีย์กันต่อดีกว่าค่ะต่อไปเรามาดูการใช้คำสรรพนามแทนในการเขียนจดหมายให้เหมาะสมกับบุคคลการใช้คำสรรพนามแทนในการเขียนจดหมายให้เหมาะสมกับบุคคลถ้าเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาและคุณยายควรใช้คำสรรพนามแทนผู้เขียนว่า
ผม กระผม หนู และหลาน ส่วนคำสรรพนามแทนผู้เขียนถึงควรใช้คำว่า คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย และท่าน ถ้าเป็นคุณพ่อและคุณแม่ ควรใช้คำสรรพนามแทนผู้เขียนว่า ผม กระผม หนู และลูก ส่วนคำสรรพนามแทนผู้เขียนถึงควรใช้คำว่า คุณพ่อและคุณแม่ ถ้าเป็นคุณลุง คุณป้า คุณน้า และคุณอา ควรใช้สรรพนามแทนผู้เขียนว่า ผม หนู และหลาน ส่วนคำสรรพนามแทนผู้เขียนถึงควรใช้คำว่า คุณลุง คุณป้า คุณน้า และคุณอา และสุดท้ายถ้าเป็นผู้ปกครองควรใช้คำสรรพนามแทนผู้เขียนว่า ผม กระผม ดิฉัน และหนู ส่วนคำสรรพนามแทนผู้เขียนถึงควรใช้คำว่า ท่าน หรือตามสถานภาพ น้องๆครับ ต่อไปเรามาดูรูปแบบการเขียนจ่าหน้าซองจดหมายกันบ้างดีกว่าครับ การจ่าหน้าซองจดหมายมีหลักการดังนี้ 1. ที่อยู่ของผู้รับ ต้องเรียงลำดับจากส่วนย่อยไปหาส่วนใหญ่ได้แก่ ชื่อนามสกุลของผู้รับ บ้านเลขที่ หมู่ ซอย ถนนที่ตั้ง ตำบลหรือแขวง อำเภอหรือเขต จังหวัด และรหัสไปรษณีย์ 2. ที่อยู่ของผู้ส่ง เรียงลำดับเช่นเดียวกับผู้รับ จะเขียนไว้ด้านบนซ้ายของตนเอง 3. สแตมป์ ต้องติดสแตมป์ตามราคาที่กรมไปรษณีย์กำหนด เพราะถ้าติดไม่ครบ ผู้รับจะถูกปรับเป็น 2 เท่าของราคาสแตมป์ที่ขาดไป เมื่อเราได้รู้จักหลักการเขียนจ่าหน้าซองกันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างซองจดหมายที่สมบูรณ์กันนะครับ นี่คือตัวอย่างการจ่าหน้าซองจดหมายที่สมบูรณ์ประกอบด้วย ที่อยู่ของผู้รับ ที่อยู่ของผู้ส่ง และดวงตราไปรษณียากรครับ น้องๆครับ และสุดท้ายนี้คือส่วนที่สำคัญที่สุดของการเขียนจดหมายครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูตัวอย่างของจดหมายนั้น เรามาศึกษาเรื่องรูปแบบของจดหมายกันก่อนดีกว่าครับ รูปแบบของจดหมายนั้นประกอบด้วยสิ่งต่างๆ ดังนี้ ที่อยู่ของผู้เขียน เริ่มกึ่งกลางหน้าระหว่างเส้นขั้นหน้ากับริมของขอบกระดาษ วันเดือนปีที่เขียนจดหมายให้เยื้องมาทางซ้ายของตำแหน่งที่เขียนที่อยู่เล็กน้อยคำขึ้นต้นห่างจากขอบกระดาษด้านซ้าย 1 นิ้ว เนื้อหาขึ้นอยู่กับย่อหน้าตามปกติ อาจจะอยู่ห่างจากขอบกระดาษด้านซ้าย 2 นิ้วคำลงท้ายอยู่แนวเดียวกับที่อยู่ของผู้เขียน ชื่อผู้เขียนอยู่ใต้คำลงท้ายล้ำเข้าไปเล็กน้อย และนี่คือตัวอย่างรูปแบบของจดหมายครับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างจดหมายที่เขียนถึงญาติผู้ใหญ่กันนะครับ นักเรียนคะสำหรับวันนี้ได้หมดเวลาลงแล้ว นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองกันด้วย เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน เรียนเรื่องการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่หรือผู้ปกครอง นักเรียนเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ เมื่อเข้าใจแล้วครูมีงานมาให้นักเรียนด้วยค่ะ ข้อที่ 1 ให้นักเรียนเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่คนละ1 ฉบับ ให้นักเรียนทำลงในกระดาษรายงานนะคะ คนละ1 แผ่นนะ ข้อที่ 2 จ่าหน้าซองโดยใช้ซองจดหมายจริงนะคะ คนละ1 ฉบับเช่นกันค่ะกำหนดการส่งงานค่ะ ส่งงานเมื่อโรงเรียนนัดหมายให้นักเรียนมาส่งงานนะคะ เป็นไงคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองเป็นอย่างไรบ้างคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะเห็นไหมคะเมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วว่ารูปแบบการเขียนจดหมายเป็นอย่างไรลักษณะการเขียนใช้สรรพนามเช่นไรเมื่อเราเข้าใจเรียบร้อยเราก็สามารถเขียนจดหมายได้ง่ายๆเลยวันนี้ก็หมดเวลาเรียนแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ